ตอนนี้คุณได้ยินเสียงอะไรแล้ววันนี้ล่ะคุณได้ยินเสียงอะไรเสียงของวันใหม่เสียงการเดินทางเสียงของความหิวเสียงการประชุมออนไลน์เสียงนินทาด่าทอซ่อมท่อก่อสร้างล้างจานแล้วก็พี่บ่นรนดังพังของติ๊กต็อกยุงตอมข้างหูตอนกำลังจะนอนเสียงของลมหายใจที่ทำให้รู้ว่ายังมีชีวิตเพื่อฟังเสียงที่คุณอาจจะไม่สนใจนกคุยกันตอนเช้าวินชามที่หน้าบ้านเสียงของมิตรภาพความสุขความคิดถึงน้องถึงบ้านใช่ไหมโอเคไปเจอกันบอกพ่อด้วยเสียงของความสงบเสียงเหล่านี้ประกอบขึ้นมาด้วยเสียงเล็กๆหลากหลายเสียงผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัวเหมือนวงออร์เคสตราที่ประกอบขึ้นมาด้วยเครื่องดนตรีหลากหลายชนิดผสานรวมกันเป็นบทเพลงด้วยท่วงทำนองจิตวิญญาณและความตั้งใจเดียวกันเพื่อผลิตเสียงดนตรีที่คุณจะไม่ลืม